สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกานิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะตามที่เราเคยแอบสัญญากันไว้ว่าเราจะมาตาม2ไม้กระแสดูนะคะสำหรับตัวติ้งเองติ้งแบ่งไม้กระแสออกเป็น2อย่างค่ะอย่างแรกที่ติ้งแยกก็คือไม้กระแสที่เป็นไม้กระแสที่อยู่ในความนิยมจริงๆค่ะอย่างแคตตัสค่ะเมื่อสักประมาณ 4-5 ปีก่อนนะคะก็จะมีความนิยมแคตตัสมากๆติ้งก็ไปเดินจตุจักรพอมองแล้วแบบโอ้โหเข้าแถวยืนรอซื้อแคตตัสคือมันมีกลุ่มคนที่เขาเล่นเขานิยมจริงๆแล้วการนิยมการเล่นการสะสมเนี่ยมันเป็นไปตามธรรมชาติคือว่าค่อยๆมีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างมีเหตุมีผลพอเราไปจตุจักรเนี่ยเราเห็นคนยืนต่อแถวเนี่ยแบบอยากขายตัวเองอะอยากเป็นแม่ค้าไปช่วยเขาขายแคตตัสเลยอะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ติ้งแยกได้ออกมาก็คือไม้ที่ถูกคนสร้างให้คนอื่นเชื่อว่ามีกระแสความนิยมนะคะเหมือนกับว่าเขาอาศัยจังหวะของความนิยมต้นไม้เนี่ยนะคะเข้ามาเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์ค่ะวิธีที่กลุ่มพวกนี้นะคะที่เขาจะสร้างกระแสต้นไม้เพื่อให้เราเชื่อว่ามันเป็นต้นไม้ที่เกิดความนิยมนะคะก็คือเขาก็จะปั่นราคาค่ะการปั่นราคาก็คือจับกลุ่มเพื่อนๆเขาเองเนี่ยนะคะดันราคาขึ้นขายกันเองซื้อกันเองขายกันเองซื้อกันเองค่ะเพื่อให้ราคาเนี่ยมันไต่ระดับขึ้นไปและมันเป็นการไต่ระดับอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีเหตุผลค่ะเมื่อนักเล่นรุ่นใหม่ๆน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อนว่าต้นไม้ตัวนี้มันหายากหาง่ายการเจริญเติบโตมันยากมันช้าไหมเกิดโดดเข้ามาเล่นเนื่องจากเห็นมูลค่าเห็นผลกำไรนะคะฝันหวานกลางอากาศค่ะพอมันไม่มีจำนวนคนซื้อจริงไม่มีตลาดจริงๆนะคะซื้อไปก็ขายไม่ออกค่ะเพราะงั้นจะต้องเตือนน้องๆหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดต้นไม้ค่ะให้ระวังตรงนี้เราก็จะต้องมีวิธีการศึกษาค่ะว่าอะไรคือเหตุผลของราคาที่แท้จริงเพราะว่าตอนนี้มันคาบเกี่ยวกันเหลือเกินค่ะระหว่างไม้ที่เป็นไม้ที่มีความนิยมแล้วมีราคาสูงเนื่องจากความนิยมจริงๆกับไม้ที่เกิดจากการปั่นกระแสปั่นราคาเนี่ยนะคะมันก็มีราคาสูงเหมือนกันเดี๋ยวจะบอกวิธีแยกค่ะว่าเราจะแยกยังไงแล้วเราก็จะไม่เป็นเหยื่อของไม้ที่โดนปั่นกระแสออกมาค่ะตอนนี้ไม้กระแสที่กำลังมาเลยกำลังเป็นข่าวดังคึกโครมเลยโอ้โหราคามหัศจรรย์มากต้นไม้อะไรราคาเป็นล้านเจ้าก้านส้มเนี่ยนะคะหรือบิลเลติเอนะคะวาริเกตบิลเลติเอเนี่ยนะคะทำไมราคาเขาถึงสูงคะสัดส่วนราคาของไม้เขียวแล้วก็ไม้ด่างของเจ้าบิลเลติเอหรือก้านส้มเนี่ยนะคะสัดส่วนของราคาไม้เขียวเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ราคาหลักร้อยปลายๆหรือหลักพันต้นๆค่ะแต่ถ้าหากว่าพอเป็นเจ้าก้านส้มที่เป็นด่างเนี่ยนะคะสัดส่วนราคาจะคูณไปที่ประมาณ300เท่าเลยค่ะเนื่องจากว่าการด่างเนี่ยนะคะเป็นที่รู้กันอยู่สำหรับคนที่สะสมต้นไม้ต้องรู้ว่าต้นไม้ด่างไม่สามารถบังคับให้เกิดการด่างได้และการทำทิชชูคัลเจอร์ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ด่างได้อย่างสม่ำเสมอและก็ควบคุมจำนวนไม่ได้นะคะทีนี้ต้นไม้ชนิดนี้พอเวลาเราเอามาตัดขยายข้างนอกเนี่ยตัวเขียวเองก็จัดว่าเป็นไม้ที่โตช้าค่ะเพราะว่าตัวเขาเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อไม้ค่อนข้างหนาเป็นไม้เนื้อแข็งหน่อยนะคะแล้วก็มีข้อลำต้นเนี่ยค่อนข้างสั้นถี่แต่ถ้าหากว่าคุณจะรู้ว่าแล้วอันไหนคือไม้เนื้ออ่อนแล้วก็โตเร็วเนี่ยนะคะจะมีข้อที่ค่อนข้างยาวแล้วเนื้อไม้ก็จะอ่อนค่ะพวกนั้นเขาโตง่ายถ้าหากว่าไม้โตง่ายขยายพันธุ์ง่ายก็จะมีจำนวนเยอะใช่ปะคะแต่ถ้าหากว่าไม้ที่โตยากขยายพันธุ์ยากโตช้าแล้วมาผสมกระด่างด้วยอันนั้นมันก็คูณ2คูณ3เท่าไปค่ะประกอบกับความต้องการของตลาดที่มีอยู่จริงด้วยนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะถ้าหากว่ามีคนต้องการซื้อเยอะๆแต่ว่าของไม่พอขายราคามันก็จะแพงขึ้นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการพิจารณาราคานะคะว่าไม้ด่างต้นนี้มีราคาเหมาะสมเหตุสมผลไหมเราก็ต้องพิจารณาจากลายและความสม่ำเสมอของการด่างของเขาด้วยค่ะเช่นถ้าสมมติว่าลายด่างสวยๆด่างเทพๆเลยค่ะราคาก็จะเป็นราคานางฟ้าเหมือนกันใช่ป่ะคะแต่ถ้าหากว่าด่างถลอกนิดๆหน่อยๆด่างไม่สวยก็ราคาธิดาเขาเรียกธิดาอะไรธิดาสวนแตงแล้วกันถ้าอย่างนี้ก็คือเป็นพวก Miss Universe ไปนะคะอแมนดาประมาณนี้อแมนดาก็จะประมาณนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ด่างอันนี้เป็นขี้นก
บินมาจากไหนไม่รู้อ่ะแบบนี้นะคะไม้แบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องมีการปั่นกระแสเพราะว่าเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยจริงๆแล้วก็เป็นของที่หายากจริงๆค่ะไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะคะกระแสความนิยมเนี่ยค่ะมันก็จะมีอยู่อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาต้นไม้พวกนี้นะคะเป็นที่ต้องการของตลาดมากเรียกว่าสำหรับนักสะสมทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะที่ต้องการต้นไม้เป็นพวกกลุ่มมอนสเตอร่าที่มีลายเทพลายพิเศษแบบนี้ทำไมราคาของเจ้าต้นไม้พวกนี้ถึงแตกต่างกับมอนสเตอร่าไทยคอนสเตเลชันล่ะคะมอนสเตอร่าไทยคอนสเตเลชันเนี่ยนะคะเป็นต้นไม้ด่างที่เป็นลักษณะของการด่างที่ค่อนข้างดีค่ะสม่ำเสมอถามว่าเขาได้รับความนิยมไหมเจ้าไทยคอนเขาก็ได้รับความนิยมนะคะแต่ว่าในเมื่อ1เป็นไม้ที่มีมานานแล้วก็จะมีจำนวนค่อนข้างมาก2การตัดขยายพันธุ์การเจริญเติบโตของเจ้าไทยคอนเขาก็ทำได้ไม่ช้านะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มมอนมินเป็นไวท์พวกนี้นะคะจำนวนของเขามีอยู่น้อยมากค่ะการขยายพันธุ์การเจริญเติบโตมันก็ช้าซึ่งสัดส่วนความแตกต่างของราคาระหว่างไม้ด่างกับไม้ด่างเหมือนกันเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีปัจจัยมาเทียบจากจำนวนแล้วก็ความนิยมด้วยนะคะต่อมาคือเจ้าตัวนี้ค่ะ Monstera Carcinenum หรือเจ้าภูระเบิดด่างเนี่ยนะคะวอลิเกตมันเป็นต้นไม้ด่างที่โตง่ายค่ะข้อยาวแต่ว่าทำไมนะคะราคาก็ถึงยังสูงอยู่นะคะไม้ข้อยาวโตง่ายการที่ราคาของเจ้าต้นนี้ยังสูงอยู่ก็เนื่องจากว่าเปอร์เซ็นต์การด่างของเขาเนี่ยค่ะมันค่อนข้างยากแล้วก็การชำการให้รากก็ค่อนข้างช้าค่ะเนี่ยค่ะไอ้ที่ด่างนะคะตัดออกมาจากตาด่างใบแม่ด่างทุกใบตัดออกมาหน่อออกมาไม่ด่างค่ะเพราะงั้นต้นไม้ต้นนี้การทำให้ด่างเปอร์เซ็นต์อยู่ที่แค่ไม่เกิน 50% ค่ะส่วนที่เหลือก็จะเขียวค่ะดังนั้นราคาก็ยังสูงและก็เหมือนเดิมค่ะก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยค่ะตามมาดูจะได้เชื่อเราว่าเพราะอะไรมันถึงด่างมั่งไม่ด่างมั่งยังไงเนี่ยค่ะดูอันนี้คือผลผลิตของความไม่ด่างเห็นปะคะดูความด่างนั้นมันโผล่มาอยากจะโผล่ก็โผล่มาแต่ว่าไอ้ต้นที่เขาเขียวแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่กลับมาด่างอีกเขาก็กลับมาด่างค่ะแต่โอกาสจะเกิดขึ้น1 ใน 100เท่านั้นค่ะเพราะงั้นเขียวแล้วก็แทบจะหมดหวังมีแค่%เดียวค่ะที่มันจะกลับมาด่างได้ไม้เนื้ออ่อนนะคะที่โตง่ายแต่ว่าสู้ราคากันใส่กันราคากันสุดๆเลยเนี่ยค่ะและเนี่ยค่ะคือเจ้าตัวนี้นะคะเจ้า Florida Beauty เขาโตง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายแต่ทำไมยังแพงอยู่ก็เนื่องจากว่าความด่างของเขาไม่นิ่งค่ะมีผู้รู้เกี่ยวกับเขาเรียกว่ากูรูไม้ด่างเนาะเขาก็บอกมาว่าต้นไม้ที่ลักษณะลำด่างลายด่างเนี่ยนะคะมีการขยายที่ลำนะคะเส้นที่ลำขยายกว้างขึ้นเนี่ยนะคะยิ่งขยายกว้างขึ้นเมื่อไหร่นอกจากคุณจะได้ไม้ด่างแล้วคุณจะได้ไม้เขียวมีของแถมมาอีกก็คือคุณจะได้ไม้เผือกเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะเพราะงั้นการตัดเจ้า Florida Beauty หรือก้ามกุ้งด่างเนี่ยนะคะก็จะได้ไม้ออกมา3 อย่างนะได้ไม้ด่างบางตาก็ได้ไม้เขียวบางตาก็ได้ไม้เผือกแต่สิ่งที่เราจะขายได้แล้วก็มีราคามีมูลค่าค่ะก็คือไม้ด่างเท่านั้นเพราะงั้นก็แปลว่าราคามันสูงด้วยสาเหตุของการด่างที่มันไม่นิ่งนะคะไม่ใช่สาเหตุของการเจริญเติบโตที่มันช้าค่ะสำหรับหลายๆคนที่ยังสงสัยนะคะว่าแล้วทำไมไม้เขียวก็ยังแพงอย่างแพทริเซียเนี่ยค่ะน้องคนนี้ก็ราคาค่าตัวเป็นหมื่นขึ้นเหมือนกันเหตุผลก็คือเหมือนเดิมคนอยากได้ค่ะเมื่อไหร่ที่มันมีมนุษย์อยากได้ปุ๊บเนี่ยราคามันก็จะไปตามความอยากได้นะคะแล้วประเด็นก็คือเขาบอกว่าไม้เขียวเนี่ยตัด100 ต้นก็ได้เขียว100 ต้นแล้วทำไมถึงยังจะแพงก็เพราะว่าการตัด100 ต้นไม่ได้หมายความว่ารอดทุกต้นนะคะเทคนิคของการทำต้นไม้เนี่ยนะคะบางต้นก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีความพิเศษซึ่งคนที่เป็นผู้ผลิตหรือคนที่เป็นคนปลูกเลี้ยงขายเนี่ยนะคะเขาก็ต้องพยายามหาเทคนิคพวกนี้ค่ะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะงั้นถ้าตัวไหนตัดง่ายหลังเคลี้ยงก็ขึ้นอันอย่างนั้นนะคะมันก็จะไม่แพงแน่นอนต้นเนี้ยการขยายพันธุ์เขามันได้ค่อนข้างน้อยนะคะเทคนิคเยอะรายละเอียดมากทำให้เจ้าไม้เขียวที่ชื่อแพทริเซียตัวนี้ก็ยังมีราคาหลักหมื่นขึ้นอยู่ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูไม้เขียวอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีราคาสูงค่ะอันนี้ก็คือ Philodendron Spiritus Sancti หรือเราเรียกกันว่า SS เนี่ยนะคะสนนราคาเท่าไหร่ล่ะคะใบเล็กๆกันประมาณขนาดนี้นะคะก็เป็นหลักแสนกันแล้วนะคะต้นนี้นะคะเป็นตัวเทพเป็น number one ของฟิโลเดนดอนค่ะหากว่านักสะสมคนไหนที่เป็นนักสะสมฟิโลเดนดอนเนี่ยก็จะต้องอยากเก็บตัวนี้เขาเป็นใครยังไงราคามันถึงแพงก็เนื่องจากว่าเขาอะค่ะเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากทางแถบประเทศบราซิลค่ะซึ่งตัวประเทศบราซิลเนี่ยเขามีกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชค่ะคือการส่งออกการซื้อขายพันธุ์พืชเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะทำเพื่อคุ้มครองผืนป่าอเมซอนนะคะไม่งั้นมนุษย์ก็จะมาขนต้นไม้ออกจากป่าไปซื้อขายกันหมดใช่ปะคะถึงกระนั้นก็ยังมีการลักลอบนำออกมานะคะมาซื้อขายกันเราก็พอจะเห็นกันอยู่บ้างแต่ที่ไม้พวกนี้ค่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เขาเสียหายด้วยเพราะว่าการที่ขนย้ายไม้รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งหลายเนี่ยนะคะมันมีราคาสูงก็จะยิ่งทำให้ดันให้ต้นไม้เนี่ยมีราคาสูงขึ้นไปอะค่ะในอนาคตต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีการจำหน่ายต้นจากทิชชูคัลเจอร์คือทำจากแลบนะคะการขยายพันธุ์จากแลบเพื่อเพิ่มจำนวนให้ได้มากขึ้นถามว่าราคาก็อาจจะถูกลงบ้างแต่ว่าคุณก็ต้องใช้เวลาอีกนานหลายปีกว่าต้นไม้ต้นนี้ค่ะจะเพียงพอกับความต้องการของตลาดจริงๆทำให้ต้นไม้ชนิดนี้ยังมีราคาแพงอยู่ค่ะต่อมาอันนี้ก็คืออันเทเรียมควีนนะคะหรือวาล็อกโคเอนัมตัวนี้ก็เป็นอันดับหนึ่งในลิสต์เหมือนกันสำหรับนักสะสมที่ชื่นชอบอันเทเรียมนะคะราคาแพงเพราะอะไรมีการนำเข้ามาน้อยเหรอจริงๆแล้วมีการนำเข้ามาเยอะนะคะราคาก็ไม่ได้หนักหนาเท่าเจ้าสปิริตัสนะคะแต่ว่าก็ยังเป็นหลักหมื่นกันอยู่เนื่องจากว่าต้นไม้ชนิดนี้ค่อนข้างปรับตัวได้ค่อนข้างยากค่ะต้องใช้เวลาปรับตัวซึ่งเราก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ที่จะซื้อไม้นำเข้ามาโดยที่ยังไม่ได้มีการพักเลี้ยงให้สมบูรณ์นะคะถ้าหากว่าคุณที่เป็นมือใหม่อยากจะประหยัดตังค์ก็เห็นว่าเป็นไม้ดิบเนาะเอามาหัดเลี้ยงดูบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าอันเทเรียมตัวนี้นะคะการงอกรากของเขามันค่อนข้างยากแล้วการขยายพันธุ์ของเขาถ้าหากว่ายังไม่ได้ปรับตัวในเมืองไทยน่ะมันยังช้าอยู่ก็ทำให้ต้นนี้ก็ยังมีราคาหลักหมื่นต้นอยู่เหมือนกันนะคะต้นเล็กๆเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงแล้วนะคะดูแลมาอย่างดีแล้วก็ยังมีราคาค่อนข้างสูงอยู่สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงอยู่ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายตรงนี้นะคะติ้งก็อยากจะฝากว่าสิ่งที่ติ้งได้ทำคลิปในวันนี้นะคะแอบส่องไม้กระแสคลิปนี้มีเจตนาเพื่อที่จะเป็นข้อเตือนใจสำหรับมือใหม่นะคะที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่ในวงการไม้ประดับนะคะในช่วงที่มีกระแสความนิยมค่ะเมื่อมีผลประโยชน์เมื่อมีรายได้เข้ามาปุ๊บก็จะมีพวกคนบางกลุ่มที่จะเข้ามาปั่นกระแสมาฉวยโอกาสในช่วงนี้ก็อยากจะให้พิจารณาให้ดีด้วยเหตุด้วยผลค่ะว่าคนพวกนี้ค่ะติ้งจะไม่เรียกเขาว่านักลงทุนนะกลุ่มนี้เราใช้คำว่าเป็นนักเก็งกำไรมากกว่าค่ะเขาจะเก็งกำไรอะไรก็ได้ที่เขาทำกำไรได้เมื่อเขาเข้ามาทำกำไรปุ๊บแล้วเขาก็จะหายไปติ้งยกตัวอย่างนะคะอย่างกับกุ้งแดงอย่างเงี้ยเราเห็นตัวอย่างกันมาแล้วเรากลับไปดูอดีตนะคะหรือว่าช่วงที่เขาแบบมีจตุคามกำลังดังๆก็ขายจตุคามพอขายจตุคามเสร็จจตุคามเลิกปุ๊บเดี๋ยวอะไรดังเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆเขาจะไม่ได้อยู่เป็นตัวเป็นตนอยู่นานหรอกค่ะเขาก็จะไปมาตามกระแสนะคะก็ขอให้พวกเราดูแลตัวเองพิจารณาด้วยเหตุผลค่ะจริงๆคือติ้งเป็นห่วงจริงๆแล้วก็อยากจะเตือนด้วยความหวังดีนะคะอยากให้วงการต้นไม้ประดับเราเข้ามาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างนานๆค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามในคลิปนี้ค่ะขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกไลค์นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ติ้งด้วยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ